ตกได้ตกดีตกทั้งวี่ทั้งวันตกแบบไม่มีท่าทีว่าจะหยุดคุณพ่อเขาบอกว่าพายุเข้าเนาะพายุฝนจ้ะวิภาเราก็นั่งเฝ้ารถต่อไป